ขียวสวัสดีครับพวกเราในบูเตอร์ครับวันนี้เราอยู่ที่คีรีวงศ์ครับเป็นสถานที่เที่ยวที่อากาศดีที่สุดในจังหวัดนครนะครับวันนี้พวกเราจะมาทำมินิชาเลนจ์แล้วก็มาเล่นน้ำครับติดตามชมกันเลยครับแล้วก็มาเที่ยวได้นะครับมีสถานที่เที่ยวเยอะที่คีรีวงศ์ไปเลยครับมีมินิชาเลนจ์ให้พวกมึงทำมันเป็นถ้ากูไม่ทำอ่ะแล้วก็เนี่ยมันเป็นแล้วเป็นสีใช่ทุกคนสีถ้ามึงหยิบได้สีที่มึงต้องการมึงจะไม่โดนเนี่ยเราจะเอานี่เป็นอุปกรณ์ทำโทษนะครับเอ็ดเริ่มเกมกันเลยดีกว่าเอาเริ่มจากมึงเลยมึงจะเอาสีอะไรได้นี่เลยมันมีสีแดงสีส้มสีเขียวสีดำสีน้ำเงินสีชมพูสีไหนก็ได้มันต้องสีน้ำเงินนะไอ้เหี้ยอะไรนี่ว่าไม่ต้องมาดูดิเอาไอ้ที่ดำเอาสีดำใช่ไหมเอาอะไรต่างโอเคเดียวนะอ้าวน้าวิ่งเลยสัตว์มึงเอาสีอะไรว้าวแดงไงแดงออกไปแล้วไหมอีกเอาเนี่ยหัวแล้วทีนี้เป็นกูใช่ไหมใช่ดูเดี๋ยวนะกูว่าสีเขียวเฮียสีเดียวมึงไงโอ้ยเฮียเก่งกับเซ่กับคนเล็กผมรับรองได้ว่าที่คีรีวงศ์อากาศดีมากแนะนำให้มากับครอบครัวหรือเพื่อนหรืออาจจะเป็นแฟนของคุณมาเที่ยวได้อากาศดีมากๆก็ไก่ล้านตัวเลยนะแถมปลอดโควิดด้วยนะไปเลยได้เด็ดน้ำกินตามมาดูดำน้ำได้เดี๋ยวกูจุ่มอยู่ได้บ้างไหม